guys, we are back with La Pluie episode 4. So we left off last week with Sengtai getting drunk and waking up in Pat's apartment. Pat's apartment is really beautiful, and he's got also a massive self-portrait of himself in the hallway. And yeah, let's see what's gonna happen today. We didn't get much of side couple yesterday, so let's see what's gonna happen today. And yeah, guys, if you're watching this on YouTube, I'm uploading my full reaction. Unless there's steamy scenes, then I will cut it. And if you want to join my Patreon, make sure to check the link down below. I'm reacting to so many exclusive series. You get early access, and yeah, okay, let's go. The great thing is, if you wonder where you are, you just look at the self-portrait there is in the hallway. Now you know where you are. Who else would it be? He left him a glass of milk. พี่จะอธิบายเรื่องราวที่น้องสงสัยอยู่อย่างรวดเร็วนะครับเมื่อคืนพี่ไม่รู้ว่าห้องน้องอยู่ที่ไหนพี่พยายามถามน้องแล้วแต่น้องเมามากพี่ก็เลยพาน้องมาที่ห้องพี่ครับ He tried. เสื้อที่น้องใส่อยู่ตอนนี้น้องเป็นคนเปลี่ยนเองนะพี่แค่ยื่นชุดให้เฉยๆแล้วน้องก็นอนบนเตียงส่วนพี่นอนที่โซฟาAfter he เราไม่ได้โดนตัว told กันเลย him that he was a ยกเว้นตอนที่พี่พยุงน้องตอนเมากับตอนที่น้องกัดพี่ Oh yeah, I forgot about that. You bit him. แล้วทำไมต้องขีดค่าเขาว่าสาบานด้วยเนี่ย Yeah, he accused him of being a playboy, อย่าไป and อ then ย่า that. ไปอย่าไปอย่าไป Wow, so much happened. That note is very long. He legit like พี่พัดอะคนเจ้าชู้ he wrote a novel. น้องพูดอะไรพี่ไม่เข้าใจโอ้เจ็บเบา Was that to see if he was dreaming? Because you're supposed to pinch yourself, not other people. เฮ้ยน้อง For his defense, he had never drank before. That's his first time. อะไรปะเนี่ย ปอยทำไมไม่มาต้องโดนอย่างนั้นทำไมไม่มา Why is he opening his jaw like this? What is he doing? รออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะเธอแสงเทียนกับลมฝนมาหาอาจารย์หน่อย Oh, ได้ครับ and we're gonna get scolded. งานของพวกเธอสองคนที่ส่งอาจารย์มาอาจารย์ไม่ให้ผ่านนะ ทำไมอะครับอาจารย์ ก็พวกเธอไม่ได้คิดมาด้วยกัน ฮะ How does he know that? พวกเธอแยกกันคิดหัวข้อมาใช่ไหม ใช่ครับ ทำไมเหรอครับอาจารย์ อาจารย์ว่าอาจารย์บอกไปตั้งแต่คาบแรกแล้วนะว่าให้พวกเธอสองคนทำงานมาด้วยกัน อาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่ไปคอมเมนต์ที่หัวข้ออะแต่มาคอมเมนต์ที่พวกผมแยกกันทำงานเนี่ยนะ พี่เทียน ก็ว่าพวกเธอไม่ได้เรียนรู้การทำงานแบบกระบวนการแบบ Pre-Production เลย ถ้าอาจารย์เป็นสตูดิโอใหญ่ ให้เงินพวกเธอกลับไปทำหนัง แล้วเธอมากันด้วยไอเดียที่มากันคนละทิศคนละทางแบบนี้เธอคิดว่าเธอจะได้เงินจากสตูดิโอกลับไปอย่างนั้นหรอ แต่ผมก็ไม่ได้ไปทำงานกับสตูดิโอเนี่ยอาจารย์แล้วคนที่ ก็ ทำงานด้วยก็ไม่ได้เป็นคนเลือกมาเองอะ So แล้วคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปพวกเธอจะทำงานได้ยังไงกันครูไม่ให้ผ่านพวกเธอสองคนกลับไปทำงานมากันใหม่นะ อาจารย์ไม่เอาดิผมไม่อยากทำใหม่แล้วเนี่ยอาจารย์
The way he talks to the professor, though, like, you would not pass my class. Uh-uh. พัด นารา บังเอิญจังเลยเนาะไม่คิดว่าจะเจอพัดที่นี่ด้วย Is it really a coincidence if you knew he worked พ here? อดีเราเห็นว่าเป็ And น you โรงพยาบาล made ข an องพี่ฟุ๊กพี่ appointment? รูดอะก็เลยพาบีบีมา พวกดีมดินฟินก็ทำอยู่ที่นี่ด้วย จริงเหรอ ดีจัง ไหน เป็นอะไรมาเนี่ย เป็นเห็บ เราอยากให้เรื่องของเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ Oh, feeling is not mature. Also, he looks like he holds a grudge or something. Maybe she cheated. นารา เราว่าเราพอแค่นี้เหอะพัดฝืนไปก็ไร้ประโยชน์พัดปล่อย นาราใจเย็นๆก่อนได้ไหม นาราก็รู้ว่าเราเป็นโรคนี้ตั้งแต่เกิด Oh, she's jealous of him hearing. พัดก็พูดแบบนี้ทุกครั้งเวลาเห็นความสำคัญของเราลดลงอะเรารู้ว่าพัดเป็นโรคหูดับ แล้วเราก็รู้ว่าพัดรอฟังเสียงโซลเมตของพัดอยู่ ถามจริงๆเหอะเขาเคยตอบพัดบ้างไหม แต่นาราก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าเราไม่ได้คิดเกินเลยกับโซลเมตตัวเองเลย ที่เราอยากคุยกับ He's เขา never even met his soulmate, เพราะว่าเขาก็เป็นเหมือนเราไง right? You can't be jealous of someone he's never talked to and never met. Like, เป็น that's คน a เดียวที่ได้ bit. ยินเรา Okay, so I didn't realize, but he can't hear either. ว่าพัดเหงา He's เวลาฝนตก also. I thought he was only the soulmate, but no, he's got the same thing as. แต่เราก็อยู่ข้างๆพัดมาตลอดไง เราพยายามปรับตัวเข้าหาพัด พยายามช่วยเหลือพัด ดูดิเราต้องทนกับอะไรมาบ้างอะทุกครั้งที่ฝนตกเรารู้สึกว่าเราทั้งคู่กำลังจางหายออกจากกัน เราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้น แต่เรารู้สึกแบบนั้นไง คือถ้ามันมีวิธีอะไรรักษาโรคบ้านี่เราก็ทำไปแล้วไงเราสาบานเลยนะเราไม่เคย He looks like he's very honest with her. Like, he really loves her. นาราจะให้เราทำยังไง ก็คิดถึงใจเราบ้างดิ ทำได้ไหมอะ เราขอโทษ เราจะพยายามให้ดีขึ้น เราจะพยายามให้มากขึ้นนะ นาราจะให้เราทำอะไรก็ได้ เราทำได้ทุกอย่าง ขอแค่นาราไม่เลิกกับเราได้ไหม แค่บอกเรามาไง งั้นหลังจากนี้ทุกครั้งที่ฝนตก สัญญากับเราได้ไหมว่าจะไม่คุยกับโซลเมตอีก เราว่าเราพอกันแค่นี้คือ So he can hear? เราเหนื่อยแล้วอะเหนื่อยมาก I don't know if he can hear or not. Because it's raining right now. แต่เราไม่อยากเจ็บไปมากกว่านี้แล้วอะพัดไปตามทางของพัดเลย เราโอเค
ราะว่าเราอยู่ได้ถ้าไม่มีพัดฝนกำลังจะตกแล้วนะพัด Oh, it's not raining yet. And it's raining. Damn! Well, that's a valid fight though, and that's a valid reason to break up, but why would she want to come back? Then, can she live with that? เดี๋ยวเราพาบีบีเข้าห้องก่อนนะ Because then she broke up with him for that reason, but that's just never gonna change. So he looked really hurt and really in love. น้องมาหาพี่ปะแล้วทำไมไม่เรียก ถ้าพี่เดินเลยไปจะทำยังไง ก็ถ้าพี่ไปแล้วก็จะเรียก คนละคนกับตอนเมาเมื่อคืนเลยนะ It is a little bit embarrassed. โอเค พี่ไม่หยอกละ แล้วอุตส่าห์มาหาพี่ถึงนี่เนี่ย มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ คือตายเอาเสื้อมาคืนนะครับ ซักให้แล้วนะครับ ขอบคุณที่ดูแลเมื่อคืนนะ ก็ขอโทษที่รบกวนด้วยครับ ไม่เป็นไร พี่เต็มใจ งั้นนี่เท่ากับว่าได้อ่านโน้ตพี่แล้วใช่ไหม You read the big ass novel you left me on the table? แล้วคำตอบพี่ล่ะ พี่ไม่เคยคบซ้อน ไม่เคยคุยพร้อมกันหลายคน วันนี้น้องอาจจะยังไม่เชื่อ แต่พี่ไม่โกหกแน่นอน น้องให้โอกาสพี่ได้รู้จักน้องมากกว่านี้ได้ไหมครับ คือต้ายไม่รู้ว่าทำไมพี่พัดอยากรู้จักต้ายขนาดนั้นนะถ้าพี่พัดได้รู้จักต้ายแล้วพี่พัดอาจจะเบื่อต้ายเลยก็ได้นะ น้องอยากทานอะไร ต้ายทานอะไรก็ได้ครับ พี่พัดสั่งเลยต้ายกินได้หมด อะไรก็ได้ You mean you don't understand anything that's on this menu, right? Oh, there is. Boss and the babe told us there is. งั้น ถ้าพี่สั่งให้ ต้องทานได้อย่างที่บอกนะ I would never let anyone order for me. I would probably never like what they get me. อีกสักพักจะนำออเดอร์มาเสิร์ฟให้นะครับ This is a lot of pressure. They should have gone to like another place. This is way too fancy for. What? This is so freaking fancy. What the hell? Are they drinking wine? I thought he didn't drink. Is this what rich people eat? They didn't even get the same thing. He's eating a freaking steak. Singta is eating a freaking lobster.
น้องรู้ไหมตอนนี้น้องเหมือนแมวโดนตัดหนวดเลย แมวโดนตัดหนวด ยังไงล่ะครับ ก็แมวที่โดนตัดหนวด เขาจะกัดระยะของตัวเองไม่ได้ก็ Really? เดินชนของนู่นนี่ไปหมด เหมือนน้องตอนเนี้ย แล้วครับตายไม่เห็นรู้เลย แต่คนส่วนใหญ่อะก็ไม่ค่อยรู้นะแถมยังเชื่อด้วยว่าการตัดหนวดแมวทำให้แมวไม่หนีออกจากบ้านอะแต่มันก็ถูกแค่ส่วนหนึ่งนะแต่ความจริงแล้วไอ้ที่แมวไม่ออกจากบ้านอะเป็นเพราะว่าแมวมันขาดความมั่นใจต่างหาก What? Is this true? อืม I've never heard that. งั้นตายว่าตายคงเป็นแมวที่โดนตัดหนวดจริงๆนั่นแหละ So you're gonna stay with him? เอาจริงนะ ทุกวันนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้จำเป็นจริงๆ ใต้ก็ไม่ได้ออกจากบ้านขนาดนั้นนะ แต่พี่เป็นหนวดให้น้องได้นะ ครับ ก็เป็นสิ่งที่น้องขาดหายไปไง โอ๊ยขอโทษดื่มน้ำก่อน Oh my god, that was so awkward and so cheesy. ปกติเป็นคนแบบนี้เหรอครับ Like ก็ what? ใช่นะ Like very straightforward. พี่พัด หือ โดยทั่วไปแล้ว พี่พัดทานแบบนี้บ่อยไหมหรือใต้แค่คิดว่าจริงๆไม่ต้องพาใต้มาทานอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ความจริงแล้วทั้งหมดเนี่ยครึ่งหนึ่งของเงินเดือนพี่เลยนะ จริงเหรอ รอเล่น ไม่ถึง โอ้พี่พัดเป็นซะแบบเนี้ย He's funny. I like him. ก็พี่อยากลองดูไงว่าน้องชอบอะไร เพื่อเราจะได้หาสิ่งที่ชอบตรงกันไงและที่สำคัญมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมาร้านอะไร It's the company. มันขึ้นอยู่กับคนที่อยู่ตรงหน้าเราต่างหาก Well, he's really good at ผ่าน seducing. ต่อได้แล้ว Yes, he is. It's crazy to think about that he's falling for him without knowing that he's his soulmate, you know? I mean, Sangtai knows, but Pat does not know. So really... ขอบคุณนะครับพี่พัด ยินดีครับ ใต้ว่าเดี๋ยวฝนก็น่าจะใกล้ตกแล้วว่าพี่พัดรีบกลับนะครับ เดี๋ยวลำบาก โอเคครับ งั้นใต้ไปก่อนนะ น้องครับ อ๋อ ทีหลังระวังหน่อยนะ I feel it. ตัวนะครับ Oh yes, I do. Mm-mm.
ถึงห้องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พี่พัดนี่ พี่พัดรู้เหรอว่าใต้เป็น ตายเป็นโซลเมทของพี่ไง What? Plot twist in you? How? Did he turn around when he was at the cafe? Oh my god, big plot พี่น้อง twist. จำไม่ได้จริงๆหรอ จำอะไรอ่ะ ใต้จำไม่เห็นได้เลย They're gonna save so much งั้น on ให้พี่เล่าให้ฟัง phone ไหม bill, you know, because they can just talk แต่ telepathically. พี่ขอไม่เล่าทั้งหมดนะ Oh my god, did he tell him when he was drunk? Did it start raining when they were พี่ drunk? พัดเล่ามาให้หมดเลยนะ ที่พี่รู้เรื่องทั้งหมด เพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับ It was raining last night. แบบนะ ทั้งที่ใต้ไม่เคยตอบพี่พัดกลับเลยสักคำอ่ะ I'm glad he didn't wait. He just told him. They didn't drag this like for a lot of แต่ง episodes. ใต้ยังอยู่ไหม ครับพี่พัด จริงๆ พี่มีเรื่องอยากจะบอกน้องด้วยนะ พี่พัดมีเรื่องอะไรจะบอกใต้เหรอครับ น้องจำวันที่พี่บอกว่า พี่อยากจะฝืนโชคชะตาตัวเองได้ไหม คนที่ทำให้พี่อยากจะฝืนโชคชะตา Was the guy at the คน cafe? นั้นก็คือแสงใต้นะ รู้ใช่ไหมว่าพี่หมายความว่าอะไร ต่อจากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ พี่สัญญา พี่จะไม่ปล่อยมือแสงใต้ไปนันขาด ดีใจที่ได้เจอเหมือนกันนะครับ พี่พัด ว่าแต่พี่พัดมีเรื่องจะเล่า แค่นี้เหรอครับ จริง ๆ ก็หมดแล้วนะ But we can keep วันนั้นน่ะ talking. น้องเมามาก พี่ก็เลยเอาเสื้อผ้ามาให้น้องเปลี่ยน พอน้องเปลี่ยนเสร็จออกมาจากห้องน้ำน้องก็หลับเลย แล้วตอนนี้พี่พัดอยู่ไหนเหรอครับ พี่ยังอยู่แถวบ้านน้องอยู่เลย แต่เดี๋ยวอีกแป๊บพี่ก็น่าจะออกแล้วแหละ นี่ฝนก็น่าจะใกล้หยุดตกแล้วนะ งั้น ขับรถกลับดีๆนะครับ ครับ โซเมต ครับ Oh my god! Say it. Ah! I cannot. This is just so cute. So adorable. Oh my god.
and then he's gonna have a car accident and get amnesia. เก่งมากด้วย Wait, what else happened? I'm pretty sure he forgot to tell him ช something. วนต้าคุยมาตั้ง2 ปีอะ Something else happened. Just the kiss. ทั้งที่ต้าไม่เคยตอบพิพัฒน์กลับเลยสักคำอะขอบคุณนะ ที่อดทนกับคนแบบต้าอะ I have very high hopes for the kiss because their chemistry is really amazing. Y'all better deliver, I swear. Ah! Yes, Sengtai, you just really went for it. Oh my god. แค่เธอลองใช้ Oh my god. ยอมให้ฉันใช้ใจบอกเธอให้รู้ What happened? No! Sentai! Are you not gonna tell him what happened? Oh my god. You sneaky little. เชี่ยแสงตาในห้องไปส่งงานดีมากเลยค่ะ นี่ลมฝนครับเพื่อนแสงเทียน น้องลมฝนน่ะ Oh no, Lumfun. ได้แน่ๆเลยอ่ะ Woo! Oh, Lumfun. Please don't come in between them. Oh my god, this was so good. I'm in love with this series. Wow, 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 wow. Okay, what can I say? I love everything about this. I love everything. I love the rain. I love cats. I love title. I love how it's shot. I love boys on pop. I love everything. Oh my god, this is so good. Their chemistry, wow, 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 wow. It's off the roof. Title, can we talk about title, please? Title, amazing actor. When I tell you that I freaking watched Remember Me, that was so freaking boring, and the only thing I liked about Remember Me was not even Ja first, it was Title, okay? It was Title. Oh my god, Title is amazing. His acting is like, amazing. He can act drunk, he can act cute, he can act angry, like he's good at everything. I love him so much. P, that's my first time seeing him. Oh no, I forgot. I saw him in White Destiny, but I don't really remember it. But he's good. He's really good. I was not expecting him to be like this. I don't know, because the way he looks very like cutie, very like, you know, his physical appearance is giving me like cutie pie vibes. But really, he's acting really well, like a mature person. I really like it. Longfon, I like Longfon. Longfon, my boy, he loves reading, he's very studious, he doesn't talk too much, he's very mysterious, like. Now, Seng Tian, I read that a lot of people don't like him. I don't know why. I like him, he's cute. I mean, he's a teenager. Obviously, he's acting like a teenager. He's a bit stupid sometimes, but it's fine. I'm really liking this. Now, also, the problem is that Sengtai has chemistry with Longfon also. Like, I saw that chemistry right before my eyes, and it was good. I think its title has chemistry with everyone. I think title is that type of actor because he's just amazing, you know. Well. Now, wait, we're at episode 5. No, we're at episode 4. How many episodes are we getting? We're getting 12.
what is gonna happen? Because we're already episode 4 and they're already in love, they've confessed everything. I really thought they were gonna drag the whole thing. Like, I really thought they were gonna drag him not knowing he's his soulmate. And no. Oh my god, can we talk about that kiss? That was good, right? Oh, thank god. Thank god. And it was good, and Sengtai was drunk. So when he's sober, he can do better. Well, that was amazing. Loved it. Loved every second about it. This is now my favorite show airing at the moment. So yeah, guys, let me know your thoughts. Thanks so much for watching, and I will see you in the next video. Bye.